และก็พร้อมผู้แปลนะครับอาจารย์สิทธิพลนะครับมีแต่วันนี้สิทธิพลมีแต่วันนี้นะครับขอบคุณต้อนรับผู้แปลด้วย Well, let me bring greetings from Melbourne. We have a church there of 4 centers. There are 400 people. ขอทำการทักทายมาจากคริสตจักรของเราที่เมลเบิร์นทีมเมลเบิร์นนะครับเรามีสถานนมัสการ4 แห่งประมาณ400 กว่าคนรวมๆแล้ว I joined the church there in 1990. ข้าพเจ้ามาร่วมในคริสตจักรในปี 1990 And I want to say to you, I owe a great debt of gratitude for this church. และก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรนะครับของเรา I have really been blessed by the whole church in Thailand. ที่จริงแล้วอยู่คริสตจักรมานานนี้ก็ได้รับการอวยพรจากคริสตจักรในช่วงแรกที่เป็นความหวังในช่วงแรกเลย And I'm very grateful to God for what I have learned through you all. รู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้มาเรียนรู้จากคริสตจักรในประเทศไทย So it's a real pleasure for me to be back here. รู้สึกมีความชื่นชมยินดีที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้มานานมากแล้วที่ประเทศไทย And as I was driving this morning, และขณะที่นั่งรถในเช้านี้ Brother Pastor Lee was bringing me here with his wife Nico. แล้วก็คุณบีกับนิโกก็ได้ขับรถพาข้าพเจ้ามาที่สถานนมัสการในเช้านี้ I can see that this city is more beautiful than when I was last here. ได้เห็นว่ากรุงเทพเนี่ยสวยสดงดงามสะอาดขึ้นกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ข้าพเจ้ามา And I was really sensing from the Lord ได้รับการสัมผัสจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้า that this city, this place is going through a time of prosperity. และเห็นว่าในเมืองแห่งนี้ในประเทศนี้ก็กำลังไปสู่ความรุ่งเรือง God is saying that this is a time when He wants to bring blessing. แล้วก็พระเจ้าตรัสว่าเป็นเวลาที่พระเจ้าต้องการจะอวยพรประเทศนี้เมืองนี้ He is saying that this is a time of opportunity. แล้วก็เป็นเวลาแห่งโอกาส A time of opportunity to preach the gospel. และเป็นเวลาแห่งโอกาสในการเทศนาสั่งสอนพระกิตติคุณ This is a time to sow and to reap the fruit of the gospel. เป็นเวลาแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวพระกิตติคุณข่าวประเสริฐ But this is a time when you could apply that blessing selfishly. แต่แล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่อย่างเห็นแก่ตัวนะครับ But God has a purpose. แต่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ And so God is asking you to give all the best you can urgently to the task of preaching the gospel. พระเจ้าจึงมีพระประสงค์ให้เราทั้งหลายเนี่ยฉวยโอกาสในการแบ่งปันพระพรข่าวประเสริฐให้คนทั้งหลาย Because the time is short. เนื่องจากเวลาก็สั้นแล้ว The time of prosperity will pass. ช่วงเวลาแห่งการอุดมสมบูรณ์ก็จะผ่านไป So this is a time of urgency. ช่วงเวลาแห่งการเกิดฝนจะผ่านไปแล้วนี่เป็นเวลาความเร่งรีบเร่งด่วน Amen. ข้าพเจ้าเชื่อว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหากำลังตามมาเหมือนกันสิ่งที่ขัดขวาง Sometimes when the world is very prosperous, บางครั้งในช่วงเวลาที่โลกกำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่นั้น people get very comfortable. คนก็เข้าไปสู่ความสะดวกสบาย And they start to think that they don't need God. แล้วก็มนุษย์คนทั้งหลายก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องการพระเจ้านะอยู่มีความสุขเหลือเกินอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว They start to think that they can do things themselves. เขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำทุกสิ่งได้ด้วยตัวเองควบคุมโลกนี้ได้ So I believe ก็ไปเชื่อว่า that a time of difficulty will come. วันหนึ่งพระเจ้าจะอนุญาตให้เกิดความยากลำบากขึ้นเหมือนกัน And out of that time of difficulty, และในช่วงยากลำบากนั้นแหละ many others will turn to Jesus. คนก็จะเปิดใจออกหันมาหาพระเยซู So we need to understand what God is doing. เราจึงต้องมีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณว่าพระเจ้ากำลังกระทำสิ่งใดกำลังกระทำการอยู่ These are times of material prosperity, so we can preach the gospel freely.
ในช่วงนี้ยังมีความเจริญรุ่งเรืองในฝ่ายวัตถุและทำให้เรามีโอกาสเทศนาประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างอิสระเสรีภาพ But when the times of difficulty comes, God will still need His church. แต่นั้นเมื่อเวลาแห่งการข่มเหงเวลาแห่งปัญหายากลำบากเข้ามาเนี่ยพระเจ้ายังอยากให้เราวางใจในพระองค์อยู่ To bring the gospel to all those who are calling out for help. ในการประกาศข่าวประเสริฐนำคนทั้งหลายกลับมาหาพระเจ้าคนที่ร้องเรียกหาพระเจ้า So we need to do what your pastor was saying. เราจึงควรจะตอบสนองสิ่งที่ศิษยาภิบาลอาจารย์เราหนุนใจแล้วก็ทำคือเทศนาข่าวประเสริฐ In Romans 12 chapter 1. ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ 1 To offer your bodies as living sacrifices to God. ให้เราถวายตัวเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าครับออกมาแล้วพระพรไม่ต้องรู้สึกอายนะครับเราคนของพระเจ้าในคริสตจักรเป็นคนที่จริงใจและเป็นครอบครัวเปิดใจต้อนรับพระเยซูและเรามีการอธิษฐานด้วยกันระหว่างพี่น้องให้เกียรติพี่น้องที่ออกมาเป็นครั้งแรกเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยให้มีการได้อธิษฐานตามทีละประโยคเห็นไหมครับให้มีการได้เอาสิ่งนี้นะครับให้พูดตามข้าพเจ้าทีละประโยคนะครับข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจเป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอยกโทษความผิดบาปแก่ข้าพเจ้าขอนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวหันเสียจากรูปเคารพและพระเทียมแท้ทั้งหลายมานมัสการพระเยซูพระเจ้าเที่ยงแท้ขอทรงอวยพระพรให้ชีวิตจำเริญขึ้นขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนให้เรามีการได้ปรบมือต้อนรับแล้วก็ที่ได้ต้อนรับพระเยซูที่กำลังตั้งใจหวานในสิ่งที่ดีแล้วก็ขอเชิญรับพระเกียรติคุณนะครับให้พี่น้องช่วยอาจจะพาไปไม่รู้อาจารย์ตาไหมหรือว่าใครจะช่วยดูแลนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าไม่กับปรบมือขอบคุณพระเจ้าในการที่จะขอบคุณพาสเตอร์เอียนแล้วก็พาสเตอร์ซีเฟนหรืออาจารย์สุพิพลนะครับที่มีโอกาสได้มาเป็นพระพรกับเราในการเทศนาและในการแปลวันนี้ด้วยนะครับ We would like to welcome you again and we would like to give thanks to you for your wonderful preaching and wonderful word of God to us. So ผมอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ยากรนะครับมีโอกาสมาเป็นตัวแทนในการมอบของที่ระลึกให้กับพาสเตอร์เอียนนะครับก็เราจะมีการขอบคุณอาจารย์สุพิพลด้วยนะครับที่มีโอกาสมาแปลพี่น้องลองชอบการแปลของอาจารย์สุพิพลใช่ไหมครับเราปรบมือให้กับอาจารย์สุพิพลด้วยกันครับเราจะมีโอกาสได้ร้องเพลงสุดท้ายร่วมกันนะครับ